สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ผมได้เจ้าโคโลคาเซียหน้ากากฟาโรนะครับฟาโรแมสนะครับมาต้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีลูกๆนะครับเดี๋ยวเรามาแยกกันครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมนําเจ้าโคโลคาเซียหน้ากากฟาโรนะครับต้นนี้นะครับเพื่อนใจดีให้มานะครับผมเป็นต้นสูงสักประมาณ30กว่าเซนนะครับใบก็สักประมาณเล็กกว่าฝ่ามือนิดนึงนะครับน่าจะอยู่ราวๆสัก15-20เซนเนี่ยนะครับแล้วก็เขาจะมีลูกนะครับออกมาเป็นหน่อแล้วนะครับเห็นไหมครับอยู่2นะครับ1แล้วก็2นะครับวันนี้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราแยกเขาให้เป็นแบบ3ต้นดีกว่านะครับเราจะได้มีต้นไว้3ต้นนะครับเจ้าหน้ากากฟาโรเนี่ยลักษณะเด่นของเขาก็คือกระดูกใบเนี่ยนะฮะที่เขาจะเป็นหน้าชัดๆอย่างเงี้ยฮะเหมือนหน้ากากของตุตันคาเมนนะครับเห็นไหมฮะสวยงามนะครับยิ่งต้นใหญ่แบบหลายๆเซนเนี่ยใบใหญ่สวยงามมากนะครับต้นนี้อาจจะสุดโทรมไปแล้วบ้างนะครับช่วงหลังๆอาจจะเกิดจากการดูแลนะครับก็เลยทำให้เขาออกจะเดี๋ยวไปนิดนึงนะครับอาจจะเจอแดดหรืออะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวเรามาปรับปรุงช่วยเขานะครับเขาจะได้ฟื้นตัวกลับมาได้นะครับพอดีบังเอิญผมไปรื้อๆนะครับเจอกระถางแบบที่เป็นถาดกว้างทรงกว้างเนี่ยนะฮะ30เซนกับ40เซนนะครับเดี๋ยวจะแยกลงนี้หรือไม่ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับถ้าแบบนี้อาจจะปลูกแบบน้ํานะฮะแบบเปียกนะครับก็คือกระถางเป็นเหมือนอ่างบัวนะครับไม่มีที่ระบายนะครับหรือไม่ก็อาจจะเอามาปลูกแบบแห้งเหมือนที่เขามาอย่างนี้นะฮะก็คือแบบอาจจะอยู่ในกระถางแล้วก็ใช้ถาดรองน้ำไปก่อนนะฮะเดี๋ยวลองมาตัดสินใจอีกทีนะครับแต่ตอนนี้กระถางก็มีอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับเพื่อนๆดูการใบกันสักนิดก่อนนะครับนี่ฮะก็จะสีดำออกม่วงเข้มอย่างนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปช่วยเขากันครับเขาจะได้มีหลายๆต้นนะครับวัสดุปลูกที่อยู่ในกระถางบัวเก่าเนี่ยมันก็ดูจะไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมอาจจะเพิ่มมะพร้าวสับเข้าไปอีกสักนิดนะครับรากเขาจะได้ช่อนชัยง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาเทแล้วก็ผสมใหม่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวแยก3ต้นนะฮะเดี๋ยวอาจจะเทพวกทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วก็คลุกเขามะพร้าวสับเพิ่มนะครับฝนตั้งเขามาถ้าจะหนักนะครับเดี๋ยวคงต้องรีบแล้วล่ะครับเพื่อนมาทำกันเลยดีกว่าครับระบบรากเดิมเขาก็ทะลุก้นกระถางมานิดนึงครับค่อนข้างดีอยู่นะครับยังขาวอยู่นะครับไม่คงไม่เน่าอะไรมากนะครับเดี๋ยวออกมาแล้วแบ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผสมวัสดุปลูกโป่งใส่กลับไปในตรงนี้ก่อนนะครับฝนมาแล้วครับโอเคครับมาทำกันเลยครับถอดออกมาจากกระถางแล้วนะครับระบบรากเก่าเขาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะเนี่ยนะนี่คือหน่อเล็กหน่อนึงนะครับก็มีรากของเขาอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแยกนะครับเดี๋ยวแยกเสร็จแล้วมาอีกทีนะครับอยากจะใช้2มือจะได้แบบค่อนข้างเบากับรากเขาหน่อยนะครับผมถ่ายไปด้วยแยกไปด้วยเดี๋ยวมันจะดูทํายากนะครับเดี๋ยวผมแยกเขาเรียบร้อยนะครับผมนี่คือต้นที่เล็กสุดนะครับก็น่าจะอยู่ราวๆ15เซนได้นะครับสภาพก็แข็งแรงดีนะครับใบเขียวสวยนะฮะรากก็ใช้ได้นะครับอันนี้เป็นต้นกลางนะครับก็ใบเยอะอยู่นะครับมีอยู่5ใบนะครับใช้ได้เลยนะครับส่วนอันนี้คือต้นแม่นะครับที่แข็งแรงที่สุดนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มปลูกนะครับผมผมเทวัสดุปลูกเก่าออกมาแล้วนะฮะแล้วก็ผสมมะพร้าวสับที่ทำไว้นะครับกลายมาเป็นวัสดุปลูกใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมว่าจะหยอดเจ้าปุ๋ยบัวไว้สักเม็ดนึงนะครับเอาไว้ให้เขากินนะครับน่าจะช่วยเรื่องอาหารเขาได้ไปพลางๆก่อนนะครับแต่คงให้ไม่มากนะครับมากไปมันก็ไม่ดีนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมจะปลูกเขาแล้วนะครับเดี๋ยวปลูกเสร็จมาดูกันครับผมเอาปุ๋ยบัวแบบเม็ดใส่ไว้ด้านลึกสุดเลยนะครับเพื่อนๆให้เขาอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวรากก็วิ่งลงไปหานะครับหรือไม่ก็ละลายอยู่ในน้ำไปเลยนะครับตั้งเขาไว้กลางกระถางนะครับเพื่อนๆแผ่รากเขาให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะแบบปลูกเสร็จแล้วก็อาจจะไม่ได้เติมน้ําไปจนแบบมีน้ําล้นนะฮะให้แค่ความชื้นไปก่อนนะครับเขาจะได้แบบแค่มีความชื้นใช้นะครับกลัวว่าถ้าเปียกเกินไปเดี๋ยวเขาจะไม่คุ้นนะเพราะเขาเคยอยู่แบบแห้งๆมานะครับเรียบร้อยครับเพื่อน
1ต้นต้นจิ๋วสุดนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวอาจจะใส่น้ำอีกนิดนึงนะครับความชื้นมีอยู่แล้วนะครับเขาน่าจะสบายแล้วเอาไปเก็บในที่ลำไรสักพักนะครับเดี๋ยวผมมาทำ2ต้นที่เหลือนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาถ่ายสรุปทีเดียวเลยนะครับเพื่อนกระถาง40เซนใบใหญ่สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเจ้าต้นใหญ่นะครับเดี๋ยวผมคงไปเอามะพร้าวสับมาเพิ่มอีกนิดนะครับผสมกับดินเก่าของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ปลูกครับต้นใหญ่ต้นสุดท้ายนะครับเพื่อนๆแผ่รากเขาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลบเลยนะครับแล้วก็เอาไปไว้ลำไรนะครับผมฝนเริ่มแรงแล้วนะครับขออนุญาตทำให้เสร็จนะครับผมแยก3ต้นเสร็จเรียบร้อยนะครับมาพร้อมฝนตกพอดีฮะฝนก็ลงรีบจะได้เสร็จนะครับอันนี้คือแม่นะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ลูกเล็กนะครับอันนี้ต้นกลางนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของบ้านสวนลุงติ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเจ้าหน้ากากฟอลโลต้นนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณ